คุณเคยรู้หรือไม่ว่าเวลาเรากำลังนอนหลับพักผ่อนตอนเรานอนนั้นร่างกายของเราเกิดการกระตุกเช่นขากระตุกแขนกระตุกบางครั้งเราก็รู้ตัวบางครั้งก็ไม่รู้ตัวหรือไม่ก็ฝันว่าตกจากที่สูงนั่นแหละมันคือสัญญาณเตือนโรคร้ายวันนี้ทางช่องของเราจึงได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับการนอนมาให้ทุกท่านได้ฟังกันว่าแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับโดยอาการนี้เรียกว่า Hypnic Jerks หรืออาการกระตุกขณะนอนหลับอาการกระตุกขณะนอนหลับนั้นเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อเป็นระยะขณะนอนหลับมีระดับความรุนแรงต่างกันโดยบางคนแค่กระดิกเท้าหรือบางคนรุนแรงถึงขั้นถีบผ้าห่มก็มีส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ตัวหรือรู้สึกตัวเพียงเล็กน้อยแล้วหลับต่อหรือหากกระตุกบ่อยครั้งต่อคืนอาจทำให้เกิดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอได้ซึ่งอวัยวะที่เกิดการกระตุกบ่อยๆได้แก่ขาจึงมีชื่อเรียกเฉพาะทางว่าโรคภาวะขากระตุกขณะนอนหลับส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าอาการนี้เกิดจากความเครียดก่อนจะนอนหลับหรือเกิดจากโรคบางชนิดเช่นโรคไตโรคเบาหวานโรคเส้นเลือดในสมองตีบและยังสันนิษฐานอีกว่าเกิดจากปฏิกิริยาที่สับสนของสมองระบบการทำงานของร่างกายปรับตัวน้อยลงในขณะนอนหลับกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายก็ปรับตัวช้าลงเช่นกันเมื่อสมองสับสนเพราะกล้ามเนื้อคลายตัวพร้อมกันทำให้รู้สึกเหมือนตกจากที่สูงสมองจึงตอบสนองให้กล้ามเนื้อเกร็งกระตุกอย่างรวดเร็วยังมีโรคที่คล้ายกันกับอาการกระตุกขณะนอนหลับคืออาการขาอยู่ไม่สุขจะรู้สึกเหมือนอะไรคลานอยู่ที่ขาทำให้ต้องขยับขาอยู่บ่อยๆมักเป็นในเวลาเข้านอนอาการกระตุกขณะนอนหลับไม่ใช่สิ่งที่ร้ายแรงและพบได้ทุกเพศทุกวัยไม่ต้องกังวลเพียงแค่สังเกตตัวเองว่ามีอาการกระตุกรุนแรงหรือไม่หากรุนแรงสามารถพบแพทย์เพื่อขอยามาทานเพื่อให้การนอนพักผ่อนมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไปถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ